วันนี้นะคะเราจะมาลองใช้ผงนมสดนะคะกับวิธีการทำกาแฟสดวันนี้เราจะมาทำ Blue Mountain นมสดแสนอร่อยกันเลยนะคะเริ่มชงกาแฟสดกันเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะก็คือตักเมล็ดกาแฟ Blue Mountain เมล็ดกาแฟ Blue Mountain เราจะมีความหอมมากๆไม่เหมือนทั่วไปจะเป็นกลิ่นหอมที่มีความเป็นพิเศษให้รสชาติกาแฟสดที่มีความกลมกล่อมมากๆนะคะบดเมล็ดกาแฟใส่หัวชงค่ะบีบนมข้นใส่ถ้วยตวงนะคะตามสูตรเลยนะคะใส่นมข้นนะคะเสร็จแล้วเราเปิดปริมาณน้ำกาแฟนะคะใส่ถ้วยตวงเลยนะคะระดับน้ำกาแฟนะคะจะมีความเข้มข้นแล้วก็หอมกลมกล่อมมากๆขั้นตอนสำคัญในการเติมความอร่อยของเราแล้วนะคะใช้ผงนมสดนะคะเติมลงไป 1-2 ช้อนนะคะตามชอบตัวนี้เราจะได้ Blue Mountain นมสดที่มีทั้งความหอมกลมกล่อมแล้วก็มีรสมันของนมอร่อยมากๆสดผงนมสดและนมข้นให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เติมพอนมผงนมละลายนะคะเราก็เติมนมสดลงไปค่ะนะคะตอนนี้ได้แล้วค่ะตัว Blue Mountain นมสดนะคะตักน้ำแข็งใส่แก้ว 22 ออนซ์นะคะแล้วเราปิดฝาแก้วนะคะเสียบหลอดพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ